ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราจะพาไปดูวิธีการทำให้ตัวโค้ดกลายเป็น Open Source กันดีกว่านะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยต่อจากตัว Open Code กับ Olama ในคลิปก่อนหน้านะครับเพราะว่าในตัว Olama เนี่ยมันมีตัวโมเดลที่จำกัดอยู่นะครับมันไม่สามารถใช้งานโมเดลบางตัวได้แต่วันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาตัวโค้ดเนี่ยไปใช้งานร่วมกับ LM โมเดลอื่นได้อิสระเลยนะครับซึ่งรวมถึงเรายังสามารถที่จะใช้งานโมเดล Sonnet 4.7 ได้ด้วยนะครับผมโอเคเราไปติดตั้งกันเลยนะครับผมถ้าใครยังไม่ติดตั้งตัวโค้ดนะครับให้ทำการติดตั้งตัวนี้ไปก่อนซึ่งตอนนี้ผมติดตั้งไว้แล้วแหละก็คัดลอกตัวนี้นะครับเปิด command prompt ขึ้นมาปุ๊บก็เอามาวางก็ enter ไปเลยได้นะครับหลังจากที่ติดตั้งตัวโค้ดเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถใช้งานตัวโค้ดได้โดยใช้คำสั่ง code แบบนี้ได้เลยนะครับให้ทุกคนเปิด cmd ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็พิมพ์ไปได้เลยว่า cloud แบบนี้ enter ไปปุ๊บนี่ตรงนี้ก็มันให้ set up กด Ctrl C ไปก็ได้ต้อง bypass ตัว login ไปก่อนโดยใช้ตัว Olama ตัวนี้ถ้าใครไม่มีนะครับไปติดตั้งมาก่อนก็ได้นะครับผมขออนุญาตอันนี้ไปก่อนปุ๊บenter ปุ๊บทีนี้มันก็จะผ่านหน้าตัว login มาแล้วเราไม่จำเป็นต้อง login เพื่อที่จะใช้งานตัวโค้ดแล้วนะครับทีนี้ exit ไปนะครับหลังจากนั้นไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการจะใช้งานตัวคอร์สนะครับให้ทำการสร้างโฟลเดอร์ .code ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านในให้สร้างไฟล์ text ขึ้นมา1 อันเขียนว่า setting s นะครับ .local .json แบบนี้ก็ตัวนี้เปิดขึ้นมาด้วยโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ Notepad ก็ได้หรือว่าตัวนี้ผมจะใช้เป็น VS Code แล้วกันมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ขึ้นมานะครับผมขออนุญาตกลับมาที่ตัวของ Notion นะครับเดี๋ยวเราก็ไปทำการคัดลอกตัวนี้มานะครับแล้วก็มาวางในนี้ซึ่งเราจะใช้ base URL จากตัว Open Router นะครับทีนี้เราไปเอาตัว API key มาก่อนคลิกตรงนี้มาได้เลยมันก็จะเข้ามาอย่างหน้าเว็บของ Open Router นะครับให้ทุกคนกด get API key แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นสามารถสร้างคีย์ตรงนี้ได้ตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วนี้ผมขอตั้งเป็นโค้ดแล้วกันตัวนี้ถ้าใช้งานยาวๆก็กด no expiration ไปนะครับตรงนี้ผมทดสอบก็ขออนุญาตใช้เป็น1 ชั่วโมงแล้วกันกด create มาเลยเราก็จะได้ตัว API key มาตรงนี้นะครับคัดลอกตัว API key มานะครับแล้วก็มาวางในนี้ได้เลยนะครับทีนี้เราก็จะเอาโมเดลใส่ตรงนี้ด้วยมันก็จะมี3 โมเดลเนาะซึ่งในตัว Open Router เนี่ยมันมีโมเดลเยอะมากนะครับนี่มีทั้ง OpenAI Anthropic Opus 4.7 ก็มีนะครับหรือว่าโมเดลอื่นๆก็มีเยอะแยะให้เลือกนะครับผมขั้นแรกผมจะใช้เป็นโมเดลตัวฟรีก่อนแล้วกันซึ่งจะใช้เป็น Nemotron นะอันนี้นี่ชื่อมันก็อยู่ตรงนี้สามารถคัดลอกมาได้เลยขออนุญาตเปลี่ยนทั้ง3 โมเดลเป็น Nemotron อันนี้ได้เลยนะครับทีนี้กลับมาที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการใช้งานตัวคอร์สนะครับผมย้อนกลับมานิดหนึ่งแล้วก็เปิด Terminal ขึ้นมานะครับนี่มันก็อยู่ในโฟลเดอร์นี้เนาะได้4 Sum Project เราก็สามารถเลือกใช้งานตัวคอร์สได้แบบปกติเลยนะครับไม่ต้องเขียนโอลามะแบบในคลิปก่อนหน้าละนี่เราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นโมเดลที่เราคอนฟิกไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมลอง hide ดูนี่มันก็จะตอบกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ซึ่งข้อดีของตัวนี้นะครับเราสามารถใช้งานตัว extension บน VS Code ได้เลยเราไปโหลดตัว Code extension มาก่อนนี่ตัวนี้ซึ่งผมติดตั้งไว้แล้วทุกคนก็สามารถไปติดตั้งได้นะครับเราสามารถใช้งานตัว Code ผ่านทาง extension ตัวนี้ได้เลยคลิกตรงนี้มาปุ๊บนี่ก็ใช้งานได้แบบปกติเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยกันผมทดสอบให้มันสร้าง Hero Page ด้วยกับ HTML ขึ้นมานี่เราก็จะได้ไฟล์ index มาแล้วนะครับindex ไป
ลองเปิดหน้าเว็บดู นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ตัว Sonnet 4.7 หรือว่าโมเดลอื่นๆที่เสียเงินนะครับ ให้ทุกคนไปที่เครดิตตรงนี้ แล้วก็ทำการแอดเครดิตตรงนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมแอดมาละประมาณ5เหรียญนะครับ นี่เราจะลองไปเราจะไปใช้ตัว Opus กันดีกว่า Opus 4.7 ตัวล่าสุดไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตออกมาก่อนอันนี้มันเสร็จพอดีปิดไปก่อน กลับมาที่ตัวเซตวางไปนี่เราใช้เป็น Opus 4.7 แล้วนะครับ ทีนี้เปิดตัวคอร์สมาใหม่นี่เรียบร้อยทีนี้ผมรอให้มันสร้างมินิเกม Flappy Bird นะครับ ด้วยกับตัว TJS แล้วก็ HTML นะครับ ลองดูมันเห็นใจว่ามันจะกินลิมิตโทเค็นไหมนะครับ A few moments later. โอเคเหมือนตอนนี้มันจะเสร็จแล้วนะครับ ลองรันดูนี่ได้เป็นเกมแบบนี้มาเลยนะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับผม